ครับท่านผู้ชมครับและเพื่อนๆกลุ่มชาวเจ็ตสกีและเรือนะครับวันนี้มาร์คพามาที่หน้าบ้านผมครับอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะก็อยู่ริมทะเลเลยนะครับตอนนี้หาดหน้าบ้านผมมีชื่อแล้วนะครับชื่อว่าหาดเสาเอียงครับท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็ลองมานะครับเลยหาดเจ้าสำราญและหาดปึกเตียนมาหน่อยนะครับอยู่ระหว่างกันนะฮะเมื่อคืนนี้ครับผมได้ขี่กับเพื่อนนะครับไปที่หาดเจ้าสำราญนะครับใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยปกติแค่10 นาทีนะฮะแต่เมื่อคืนนี้คลื่นลมแรงมากก็เลยต้องจอดเจ็ตสกีไว้ถึงเช้าครับแล้วก็จะมาขี่เจ็ตสกีกันต่อแป๊บหนึ่งก่อนจะเอาขึ้นนะครับแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่เขื่อนแก่งกระจานครับเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศวันนี้ครับว่าเช้านี้จะไปไหนทริปสั้นๆนะครับเมื่อคืนนี้นะครับก็ได้จอดเจ็ตสกีโดยทิ้งสมอแล้วก็ผูกเชือกเอาไว้นะครับเพราะว่าคลื่นค่อนข้างแรงมากถ้าไม่ผูกเอาไว้เรือมีสิทธิ์หลุดไปกระแทกเสาได้นะครับหรืออาจจะหลุดลอยไปได้นะครับเพราะว่าเราขึ้นมาบนฝั่งมากก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะเอาขึ้นลำบากนะครับตอนนี้ผมก็แกะเชือกก่อนนะครับแล้วรอรุ่นน้องนะครับเพื่อนอีกลำหนึ่งนะครับขับซีดูเหมือนกันครับวันนี้เราจะไปที่หาดปึกเตียนกันครับมีนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนกำลังลากเรือลงน้ำนะครับต้องรอจังหวะคลื่นมานะครับพอคลื่นมาก็จะทำให้เรือนี้ดึงออกได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ครับจังหวะรอคลื่นนะครับแบบนี้ครับพอคลื่นมาปุ๊บเราก็สามารถที่จะดึงเจ็ตสกีลงน้ำได้แล้วก็ขับออกไปได้ครับโอเคก็มาถึงแล้วนะครับหาดปึกเตียนนะครับก็เจอผีเสื้อสมุทรนะครับเดี๋ยวจะมีภาพไฮมานีด้วยนะครับหลังจากชมพระพายมณีและก็ผีเสื้อสมุทรที่หาดปึกเตียนแล้วนะครับซึ่งไปไม่ไกลมากนะครับก็เตรียมตัวที่จะเอาเจ็ตสกีขึ้นฝั่งนะครับก็คือมันขึ้นฝั่งแล้วล่ะครับแต่เอาขึ้นเทรลเลอร์นะฮะเพื่อจะได้ลากต่อไปที่เขื่อนแก่งกระจานในบ่ายนี้นะครับตอนนี้ผมก็เอารถจี๊ปนะครับเป็นรถจี๊ปคาริเบียนเล็กๆครับไม่ค่อยดีแล้วล่ะครับแต่ก็ใช้งานได้อยู่นะครับมาสแตนบายเอาไว้ตอนนี้จะอยู่ในขั้นตอนการลากขึ้นนะครับเราก็ต้องเอาเทรลเลอร์เสียบเข้าไปนะครับบนบกนะฮะอันนี้ไม่แนะนำสำหรับพื้นดินพื้นหินนะครับอันนี้ถ้าเป็นพื้นทรายค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะครับก็เอาขึ้นด้วยวิธีนี้ก็จะเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นแต่ต้องใช้คนเยอะนิดนึงครับถ้าไม่ใช้คนก็ต้องมีแรงเยอะๆหน่อยนะครับถึงจะเอาขึ้นได้ใช้เวลาพอสมควรครับประมาณ2 ชั่วโมงได้ครับเตรียมตัวนะครับแต่ถ้ามี2-3 คน4 คนเนี่ยก็จะเร็วขึ้นไม่เกิน10 นาทีหรือถึง15 นาทีนะครับไปชมคลิปกันครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่แก่งกระจานครับครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงเขื่อนแก่งกระจานแล้วนะครับเพื่อนผมเอารถบ้านมาเขาก็นอนในบ้านนะครับแล้วก็ขับมาลากมาได้เลยนะฮะส่วนผมก็ใช้รถตู้คันเดิมครับตอนนี้เรากำลังจะเอา
เจ็ตสกีลงน้ำนะครับแต่เราไม่อยากให้รถที่เป็นขับเคลื่อนด้วย2 ล้อนะครับติดลมนะฮะก็ต้องใช้วิธีถอยแล้วเร็วแล้วดึงเชือกเอาไว้แล้วก็ผูกเรือไว้เพื่อกระตุกให้เรือหลุดจากเทรลเลอร์นะครับแล้วก็รีบขับขึ้นด้านบนนั่นเองครับมันก็จะไม่ทำให้รถจมไปในดินหรือในทรายนั่นเองครับส่วนรถที่หนักมากๆนะครับก็ไม่แนะนำนะฮะก็ใช้วิธีใช้สลิงเอาเดี๋ยวไปชมคลิปครับว่าทำยังไงนะครับครับก็ลงมาแล้วเรียบร้อยครับเห็นไหมครับว่ามีสลิงผูกอยู่ก็คือเราไม่ต้องเอารถลงน้ำนะครับแล้วก็เอียงลงก็จะง่ายสำหรับคนที่ขับเคลื่อน2 ล้อนะครับครับและจุดหมายแรกของเราที่มาถึงนะครับก็คือวัดครับเดี๋ยวจะเป็นวัดอะไรนั้นไปชมภาพเอานะครับแต่อยู่กลางภูเขาเลยครับสวยงามมากแล้วก็สงบเงียบมากครับเดิมแล้วเราจะมาตั้งใจจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะฮะแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลูกชิ้นปิดพอดีครับก็เลยได้ขึ้นวัดอย่างเดียวไปไหว้พระนะครับแล้วก็กลับไปชมวิวตามเขื่อนในจุดต่างๆต่อไปครับสังเกตจุดนี้นะครับน้ำจะเรียบแป้เลยครับเรียบเหมือนกระจกเลยฮะแล้วก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าอยู่ทีเดียวครับพอมีโรงแรมและรีสอร์ทมาทำจุดแคมปิ้งเอาไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ชอบมาเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานนะครับมีหลายจุดนะครับก็ไปดูกันนะครับแล้วก็ผมก็ได้ขับมาที่สุดท้ายนะครับก็คือตรงบริเวณเขื่อนนะก่อนที่จะกลับขึ้นฝั่งและเดินทางกลับบ้านนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วติดตามชมคลิปหน้าในคลิปต่อไปนะครับว่าจะไปที่ไหนทำอะไรนั้นติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้มาร์คกับเพื่อนนะครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ It's a dirty business dreaming.